ายโฟนแจ็คค่ะหรือที่เราเรียกกันว่าหัวแจ็คนั่นเองซึ่งสิ่งที่ทุกคนที่อยู่ในวงการนี้นะคะควรจะต้องรู้จักค่ะซึ่งหัวแจ็คเนี่ยเราสามารถแบ่งออกได้เป็น2ขนาดนั่นก็คือขนาด 3.5 มิลลิเมตรและขนาด 6.3 มิลลิเมตรค่ะนักดนตรีหรือว่าโปรดิวเซอร์ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเจอสายแจ็คที่มีขนาด 6.3 มิลลิเมตรนะคะส่วนขนาดที่เป็น 3.5 เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นจากการเชื่อมต่อเป็นสายหูฟังค่ะสายหูฟัง iPhone ขนาดประมาณ 3 มิลลิเมตรนั้นนะคะจะมาพร้อมกับสัญญาณเสียงแบบโมโนและแบบสเตอริโอไทป์เราสามารถบอกความแตกต่างระหว่างหัวแจ็คนั้นๆได้นะคะโดยการดูจากวงแหวนสีดำรอบๆเนี่ยค่ะถ้าเกิดมีขีดวงเดียวอะค่ะจะเป็นหัวแบบโมโนแต่ถ้ามี2วงจะเป็นแบบสเตอริโอค่ะก็จะมีภาพประกอบมาให้ผู้ชมดูกันนะคะแล้วก็แจ็คแบบโมโนนะคะจะส่งสัญญาณเสียงในรูปแบบของซิงเกิลแล้วก็ซิกโนลมักจะใช้เชื่อมต่อระหว่างแอมพลิฟายนะคะต่อไปยัง Passive Speaker ค่ะส่วนในแบบของสเตอริโอนั้นเนี่ยจะส่งสัญญาณเสียงแบบ2ทางซึ่งมักจะใช้ในการส่งสัญญาณจากซ้ายไปขวาค่ะจะเป็นการส่งแบบมิกเซอร์ค่ะต่อมาเรามาทำความเข้าใจกับสาย XLR กันนะคะสาย XLR นี้เป็นสายหัวกลมมี3เข็มโดยจะใช้รูปแบบสาย XLR จากบริษัท Canon ขั้วต่อเป็นสายมาตรฐานรูปแบบการผลิตของ XLR ซึ่งสาย XLR นี้ใช้เพื่อส่งสัญญาณบาลานซ์ไปไมค์เข้าสู่มิกเซอร์และสัญญาณไลน์ลีฟไปสู่มิกเซอร์หรือลำโพงสาย XLR จะป้องกันสัญญาณสาย XLR จะป้องกันสัญญาณรบกวนได้ดีคุณภาพเสียงที่ได้รับก็ดีเยี่ยมและเสถียรและมีความเสถียรสายแข็งแรงทนทานดึงเข้าออกง่ายสะดวกและสามารถกายสายได้ไกลโดยไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดเสียงสั่นสาย XLR จะป้องกันสัญญาณรบกวนได้ดีคุณภาพเสียงที่ได้รับก็ดีเยี่ยมและเสถียรสายแข็งแรงทนทานดึงเข้าออกง่ายและสะดวกและสามารถลากสายได้ไกลโดยไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดเสียงสั่นค่ะไปที่สายต่อไปกันเลยนะคะนั่นคือสาย HDMI หรือ High Definition Multimedia Interface เป็นมาตรฐานของการส่งข้อมูลทาง Sony, Hitachi, Thomson, Panasonic, Toshiba และ Silicon Image ได้ขนาดขึ้นเป็นการเชื่อมต่อสำหรับสื่อมัลติมีเดียความละเอียดสูงรองรับการส่งทั้งสัญญาณภาพและเสียงไปพร้อมกันโดยไม่มีการบีบอัดข้อมูลหรือ uncompress เพื่อให้ได้รับชมความบันเทิงเต็มรูปแบบกับระบบภาพแบบ HD หรือ High Definition และระบบเสียงแบบรอบทิศทางดังนั้นทีวีเครื่อง DVD เครื่องเสียงจอมอนิเตอร์กล้องโทรทัศน์สมัยใหม่จะมีช่องต่อสาย HDMI เป็นมาตรฐาน HDMI มาตรฐานที่สำคัญต้องรู้นะคะ HDMI 1.4 การส่งข้อมูลความเร็วที่ 10.2 กิกะไบต์ความละเอียดภาพที่ UHD 4K รองรับระบบภาพแบบ 3D Video คุณภาพเสียง Sample Rate ที่ 192 MHz 24 บิตระบบเสียง Dolby Digital หรือ DTSขั้วต่อ BNC เป็นขั้วต่อสัญญาณความถี่วิทยุแบบหนึ่งใช้สำหรับเชื่อมต่อสายเคเบิลแบบ coaxial ขั้วต่อ BNC มีใช้สำหรับการเชื่อมต่อภาพระดับมืออาชีพทั้งสัญญาณอนาล็อกและอินเทอร์เฟซวิดีโอในอุปกรณ์แหล่งสัญญาณทั่วไปนอกจากนี้ขั้วต่อ BNC ยังนิยมใช้กันในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทั้งการเชื่อมต่อแบบสายเคเบิลและการ์ดเครือข่ายรุ่นย่อยของ BNC เรียกว่าขั้วต่อ TNC ประสิทธิภาพที่สูงกว่า BNC แบบเดิมใช้สำหรับคลื่นความถี่ไมโครเวฟ BNC T Connector เป็นตัวต่อและตัวขยายเพื่อนำสัญญาณไปใช้เพิ่มเติม Connector T-Way เป็นตัวแยก3ทางอีกชนิดหนึ่งจะใช้กับ Twist Type หรือว่า F-Type BNC to RCA เป็นตัวแปลงสัญญาณจากขั้ว BNC ไปเป็นขั้ว RAC
สายต่อไปนะคะเป็นสายแบบ RCA หรือเราเรียกกันว่าหัวแบบสีแดงและสีขาว โดยจะแบ่งแต่ละสายนั้นจะส่งสัญญาณเสียงเดี่ยวมักจะใช้กับการแบ่งหรือส่งเสียงไปยังลำโพงซ้ายและขวา หัวต่อแบบ RCA นิยมใช้กับเชื่อมกับเครื่อง traditional DJ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นแผ่นไวนิลหรือเครื่องเล่น CD โดยต่อเข้ากับมิกเซอร์นอกจากนี้เรายังมักเห็นสายแบบ RCA ใช้ต่อระหว่างเครื่องมิกเซอร์กับ amplifier หรือ DJ controller ต่อกับลำโพงแบบ active monitor ด้วย ตัวสายเรามักจะเห็นเป็นคู่เสมอแต่บางครั้งก็มาในรูปแบบของสาย3เส้นโดยจะเพิ่มเส้นสีเหลืองใช้สำหรับการส่งภาพวิดีโอเข้ามาหรือบางครั้งเราอาจเห็นสายนี้ในรูปแบบ Space Connection สำหรับป้องกันเสียงฮัมที่เกิดจากการเชื่อมต่อได้